าใจเย็นไหมพี่กาใจเย็นไหมเขาบอกว่ามา นายกอย่างเดียวลุงพันธุ์คุยกันที่แล้วแต่ไม่มีใครช่วยเขาบอกว่าให้มาหานายกอย่างเดียวแล้วทีนี้หนูวิ่งเรื่องมาปีกว่าแล้วไม่มีใครช่วยอะไรหนูเลยโอเคอันนี้โอเคหนูแค่อยากให้มีการตั้งโครงการสอบสวนเพราะหนูมีหลักฐานและทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆทั้งหลักฐานเอกสารแล้วก็หลักฐานมาข้างในห้อง